ท่านเป็นผู้ที่มีความเสียสละอย่างยิ่งที่ต้องห่างจากบ้านจากครอบครัวอันเป็นที่รักเพื่อมารับใช้ประเทศชาติเป็นผู้ที่มีเกียรติสง่างามในเครื่องแบบลูกประดูแห่งราชนาวีไทยบ้านเมืองเรารุ่งเรืองเพราะอยู่หมู่เหล่าพวกเราล้วนพงเผ่าศิวิไลเพราะฉะนั้นชวนกันยินดีแปรปรีดีใจเรียกตนว่าไทยแดนดินพื้นใหญ่มิใช่ทาสเขาก่อนนี้มีเขตแดนนับว่ากว้างใหญ่ได้ไว้พลีเลือดเนื้อแลกเขารบไม่หวั่นใครมอบความเป็นไทยพวกเราแต่ครั้งนานการเก่าชาติเราเขาเรียกชาติไทย